สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสชาแนลและในวันนี้ครับตัวละครที่ผมจะนำมาวาดก็เป็นตัวละครจากอิตาเลียนเบนลอตอีกเช่นเคยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เลยเป็นกาต้มน้ำนะครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันมีชื่อว่าอะไรถ้าเพื่อนน้องคนไหนที่รู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันโอเคและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือวาดตัวละครจากอิตาเลียนเบนลอตเจ้ากาต้มน้ำกันเลยครับไปกันเลย
โอเคครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวละครจากอิตาเลียนเบลล็อตเจ้ากาต้มน้ำสำหรับเพื่อนน้องๆคนไหนที่รู้จักชื่อของเจ้าตัวละครตัวนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมจะกราบขอบคุณอย่างมากๆเลยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย